CGN TV เราเป็นคริสเตียนเนี่ยเราไปอธิษฐานให้คนที่เป็นอธิษฐานให้นะคะหนูเชื่อพระเจ้าของหนูเนี่ยยิ่งใหญ่ตอนนั้นเราพูดได้เสียงแจ๋วตอนนั้นโอ้โหมั่นใจพระเจ้ามากแต่วันนี้เราเป็นเองเนี่ยนะเก็บเงียบเลยไม่กล้าบอกใครคนที่เขาเป็นเนี่ยแล้วก็เริ่มโทรมาน้องเล็กเราโชคร้ายเหมือนกันเลยโอ้เราเจ็บมากเราเป็นลูกพระเจ้าแล้วเราโชคร้ายเหมือนเขาได้ยังไงบางคนบอกน้องเล็กเดี๋ยวพี่จะไปไหว้นี่นั้นเผื่อเธอนะซึ่งในอดีตเราบอกว่าเดี๋ยวหนูจะอธิษฐานให้พระเจ้าของหนูช่วยพี่เรารู้สึกเจ็บปวดมากรู้สึกว่าพระเจ้าตลอดเวลาที่เราเชื่อพระเจ้ามาเราบอกเราว่าเราจะมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าแล้วตอนนี้พระเจ้าได้รับเกียรติจากชีวิตของเราตรงไหนอะชื่อคัทริยาสิริสมบูรณ์วงศ์นะคะเป็นคริสเตียนตอนอายุ19เกือบ40ปีแล้วตอนปี 2008 ตอนนั้นเนี่ยไปตรวจประจำปีแล้วก็พบว่ามีเนื้องอกที่ทรวงอกเราก็ไปทำการตรวจโดยการไบออปซีแล้วก็ไปฟังผลตรวจด้วยกันกับสามีเนี่ยมั่นใจมากเพราะว่าเราเชื่ออย่างนั้นจริงๆว่าเราต้องไม่เป็นอะไรเพราะเราอยู่ในหนทางของพระเจ้ามาขนาดนี้แน่นอนโรคร้ายต้องไม่มีเสียชื่อพระเจ้าก็จริงๆอย่างนั้นนะผลตรวจเนี่ยในไบออปซีก็บอกว่าไม่มีเซลล์มะเร็งเผอิญเราก็มีนัดอยู่กับโรงพยาบาลอีกโรงพยาบาลหนึ่งนะเขาก็บอกเราว่าให้มาตัดชิ้นเนื้อนั้นทิ้งสามีแล้วก็หลายๆคนบอกว่าไปคุยกับ second opinion ท่านก็ถามว่าทำอะไรมาเราบอกทำไบออปซีมาท่านก็ตรวจท่านก็บอกว่าผมไม่สบายใจนะฟิล์มไม่สวยเลยผมขอผ่าตอนนั้นในใจไม่ดีแล้วเมื่อไปฟังผลเนี่ยคุณหมอก็บอกว่าเป็นเนื้อร้ายตอนตรวจครั้งแรกเราขึ้นไปเป็นพยานอย่างน่าชื่นตาบานว่าพระเจ้าตรวจแล้วไม่เป็นแล้วอยู่ดีๆอีก3วันตรวจแล้วเป็นแล้วก็ผ่าออกมาอีก3วันผลว่าใช่เนื้อร้ายเราก็เรียกว่ามันเหมือนชีวิตมันถูกดึงลงมาอย่างแรงนะคะมันเป็นเรื่องที่กระแทกเข้ามาอย่างรุนแรงในความรู้สึกของเราเรารู้อยู่แล้วล่ะมันต้องมีเรื่องคีโมมันต้องมีเรื่องฉายแสงเมื่อเข้าสู่ขบวนการการฉายแสงเนี่ยเราต้องไปฉายแสงทุกวันทุกครั้งที่นอนแล้วฉายแสงพอลุกขึ้นมาเนี่ยหันกลับไปที่เตียงเนี่ยเราจะเห็นผมของเราร่วงมันรุนแรงมากในร่างกายก็คือมันเหมือนกันให้ยาพิษเข้าไปในร่างกายทีละดรอปสามีเนี่ยก็จะไปอยู่ด้วยตลอดเวลาแล้วก็จะพยายามป้อนอะไรให้ทานแล้วก็อาเจียนแล้วก็ป้อนเข้าไปเรื่อยคือต้องสู้ให้ได้คือถ้าบางคนเนี่ยสู้ไม่ไหวก็จะผอมไปเลยใช่ไหมคะเวลาเราเดินเข้าห้องฉายแสงเนี่ยเราต้องเกาะกำแพงเดินไปเพราะมันหมดแรงเพราะว่ามันถูกดับเบิลทั้งฉายแสงและทั้งคีโมเดินเกาะกำแพงค่อยๆไถเข้าไปมันฮาร์ดเบรกมากเลยนะแล้วมันรู้สึกว่ามันเจ็บปวดทุกครั้งเวลาหวีออกมาเนี่ยผมมันเป็นกออยู่ในอ่างล้างหน้าเนี่ยมันเจ็บมากแล้วเราก็เริ่มเก็บตัวแล้วเราก็เริ่มไม่พูดกับใครซึ่งเราไม่เคยรู้ตัวเลยเราก็ไม่ได้ทำหน้าที่ของการเป็นแม่แล้วก็คุณมนตรีเนี่ยสามีเนี่ยต้องทำหน้าที่เป็นทั้งพ่อและแม่คือเมื่อเราเชื่อพระเจ้าตอนอายุ19เนี่ยเราถูกสอนว่าเราต้องขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีเพราะว่าพระเจ้าทรงรู้และมันเป็นแผนการของพระเจ้าและเราต้องรอคอยเราบีบตัวเองแล้วเราบอกว่าขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าแต่มันขอบคุณพระเจ้าสำหรับมะเร็งนี้ได้ยังไงมันเหมือนเรากินยาขมแล้วเราต้องอมเอาไว้เราต้องบังคับตัวเองที่จะกลืนยาขมนี้แต่หัวใจของเราเราไม่ได้ชื่นชมยินดีอย่างที่เราถูกสอนมาว่าขอบคุณพระเจ้าทุกกรณีนะชื่นชมยินดีนะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก็เลยเหมือนกับว่าเราบีบตัวเองให้เข้าไปอยู่ในกล่องเล็กๆมีอยู่วันหนึ่งคุณมนตรีเนี่ยเดินขึ้นมาที่ห้องแล้วคุณมนตรีก็กอดจากข้างหลังกอดแล้วบอกว่าเล็กรู้ไหมว่าตั้งแต่วันที่เรารู้ว่าเล็กเป็นมะเร็งจนถึงวันนี้เล็กร้องไห้น้ำตาไหลกับคุณหมอครั้งเดียวและยังไม่ได้ร้องไห้อีกเลยผมคิดว่าเล็กต้องร้องไห้สักทีได้แล้ววันนั้นเนี่ยเหมือนกับ
เราปลดสวิตช์ตัวเองแล้วเหมือนเราเปิดกล่องที่เราบีบตัวเองให้อยู่ในกล่องแคบๆว่าต้องขอบคุณพระเจ้าร้องไห้มาก็ไม่ทราบว่าร้องนานแค่ไหนนะแต่ร้องไห้แล้วคุณมนตรีก็ร้องไห้ด้วยกันแล้วคุณมนตรีก็ถามว่าเล็กรู้สึกอะไรน่าตกใจมากเลยสิ่งที่พี่รู้สึกก็คือเล็กโกรธพระเจ้าเล็กโกรธพระเจ้าที่พระเจ้าให้มะเร็งเข้ามาในครอบครัวของเราเล็กโกรธพระเจ้าที่ทำให้เราเป็นมะเร็งเหมือนคนอื่นที่ไม่เชื่อพระเจ้าและเล็กก็ไม่มีคำตอบแล้วก็คุณมนตรีก็บอกว่าเล็กต้องขอโทษพระเจ้าและทันทีทันใดก็คุกเข่าตรงนั้นแล้วก็สารภาพขอโทษพระเจ้าว่าเราเนี่ยรู้จักพระเจ้าตรงนี้แล้วบังคับตัวของเราเองตรงนี้แต่จริงๆในนี้ของเราเรารับมันไม่ได้เลยสักนิดเดียวขอโทษพระเจ้าเสร็จแล้วเนี่ยโลกเปลี่ยนแล้วก็กลายเป็นว่าชีวิตมีความกลับคืนสู่ความสุขแล้วก็ลูกๆก็เริ่มกล้าเข้ามาหาเราเพราะว่าไม่กลัวว่ามารบกวนเราแล้วก็ใช้ชีวิตเห็นคุณค่าของคนอื่นเห็นคุณค่าของสิ่งรอบตัวแล้วก็มองทุกอย่างมีคุณค่าซึ่งเราไม่เคยมองมันเลยซึ่งเราไม่เคยเห็นคุณค่ามันเลยเราได้ถามคุณหมอคะช่วยแนะนำด้วยถึงวิธีที่จะหายคุณหมอพูดว่าใช้ชีวิตตามปกติเดินเที่ยวเล่นไม่ต้องหักโหมไม่ต้องออกกำลังกายไปช้อปปิ้งแล้วก็ติดต่อกับข้างบนคุณหมอไม่ได้เป็นคริสต์นะคะดังนั้นคุณหมอบอกติดต่อข้างบนก็คือผู้ที่อัศจรรย์คุณหมออยู่ตรงหน้านี่คุณหมอเจอคนเป็นร้อยพันคุณหมอเองยังไม่ได้บอกเลยว่าการหายเนี่ยต้องทานอันนี้กินอันนี้นะเดี๋ยวผมจะรักษาคุณหายคีโมหายแน่ฉายแสงหายแน่คุณหมอบอกสุดท้ายคุณต้องติดต่อคนข้างบนในโบสถ์เนี่ยเราก็มีคนที่เป็นมะเร็งเยอะแยะทั้งที่มีฐานะมีประกันที่สามารถจะรักษาได้โรงพยาบาลแพงๆแต่เขาก็ไม่หายแต่บางคนเนี่ยก็เป็นคนธรรมดาก็ต้องหายแล้วก็ไม่หายดังนั้นเนี่ยความเชื่อส่วนตัวเนี่ยเชื่อว่าใครจะหายหรือไม่หายเนี่ยขึ้นอยู่ที่พระเจ้าไม่ใช่ว่าเขาผิดหรือเขาไม่ดีหรือว่าเขาบาปชั่วเขาจึงไม่หายนะคะอยู่ที่พระองค์จะให้ใครหายและแผนการชีวิตของแต่ละคนเป็นอย่างไรเดี๋ยวจะหนุนใจคนที่เชื่อพระเจ้าและไม่เชื่อพระเจ้าที่กำลังเผชิญอยู่กับโลกร้ายนี้ที่กำลังเผชิญอยู่กับหนทางเดียวกันนี้ว่าไม่มีสิ่งใดที่จะรักษามะเร็งร้ายได้ไม่มีหมอคนไหนที่รับปากคุณว่าเขาจะทำให้คุณหายได้ไม่มียาคีโมชนิดใดไม่มีการฉายแสงพิเศษใดมีสิ่งเดียวเท่านั้นที่จะทำให้โรคมะเร็งนี้หายได้คือการรักษาอัศจรรย์จากพระเจ้าผู้ทรงสร้างเราผู้ทรงเป็นแพทย์ที่ทางคริสเตียนเรียกว่าแพทย์ผู้ประเสริฐส่วนตัวแล้วเชื่อว่าพระเจ้ารักษาส่วนตัวเชื่อว่าเป็นการอัศจรรย์ที่พระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นผู้ใดที่เป็นมะเร็งอยู่ได้ยินคลิปนี้ไม่ว่าคุณจะเชื่อพระเจ้าหรือไม่เชื่อพระเจ้าขอให้นึกถึงคำพยานนี้และหามุมเงียบๆของคุณและร้องเรียกว่าพระเจ้าผู้ที่รักษาคุณเล็กคัทริยาโปรดทรงรักษาผมด้วยโปรดทรงรักษาดิฉันด้วยขอการอัศจรรย์และขอการรักษาเดียวกับที่ทรงรักษาคุณเล็กนั่นคือสิ่งเดียวที่จะแนะนำค่ะเพราะว่านี่คือทางเดียวที่เป็นการรักษาที่มาถึงชีวิตของตัวเองเชื่อเหลือเกินว่าพระเจ้าทรงรักษาโรคนี้จนถึงวันนี้เป็นมาจากพระเจ้าแน่นอนคัทริยาสิริสมบูรณ์วงศ์นะคะเชื่อในพระเยซูค่ะ